นิทานเรื่องพ่อค้าเร่กับเมียทั้ง7บนถนนดินแดงที่ทอดยาวสู่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งณที่แห่งนั้นชายร่างสูงโปร่งในชุดเสื้อหม้อห้อมและกางเกงขายาวสีน้ำตาลกำลังเดินอย่างสบายอารมณ์เขาคือนายทวนพ่อค้าเร่วัย45 ปีผู้มีเสน่ห์และฉลาดหลักแหลมนายทวนเป็นที่รู้จักดีในหลายเมืองที่เขาเดินทางผ่านด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นและสายตาอันเป็นมิตรเขามักจะได้รับการต้อนรับอย่างดีจากผู้คนในท้องถิ่นนายทวนเดินเข้าไปในตลาดเช้าที่คึกคักพร้อมกับย่ามใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยสินค้าจากทั่วทุกสารทิศสวัสดีครับคุณป้าวันนี้ผมมีของดีมาฝากอีกแล้วครับอ้าวพ่อนมกลับมาอีกแล้วเหรอมาดูสิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแม่ค้าตอบรับด้วยรอยยิ้มกว้างนายทวนค่อยๆหยิบสินค้าออกมาจากย่ามทั้งผ้าไหมสีสวยเครื่องเทศหอมกรุ่นและเครื่องประดับที่ทำจากหินสีสันแปลกตาแต่ละชิ้นมีเรื่องราวและที่มาที่น่าสนใจซึ่งนายทวนก็เล่าได้อย่างคล่องแคล่วและน่าฟังขณะที่กำลังพูดคุยกับลูกค้าสายตาของนายทวนก็เหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเลือกซื้ออยู่ไม่ไกลเธอมีใบหน้าสวยหวานและท่าทางอ่อนโยนนายทวนรู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีขอโทษครับคุณป้าผมขอตัวสักครู่นะครับสวัสดีครับคุณผู้หญิงผมเห็นว่าคุณผู้หญิงกำลังมองหาผ้าสวยๆอยู่พอดีผมมีผ้าไหมจากเมืองไกลมาฝากอยากให้คุณได้ลองชมดูสักหน่อยจริงเหรอจ๊ะขอดูหน่อยได้ไหมจ๊ะพ่อค้านมรีบหยิบผ้าไหมผืนงามออกมาจากย่ามพร้อมกับเล่าเรื่องราวที่มาของผ้าอย่างน่าสนใจเขาสังเกตเห็นว่าหญิงสาวฟังด้วยความตั้งใจและดวงตาของเธอก็เป็นประกายเมื่อได้สัมผัสกับเนื้อผ้าสวยจังเลยพ่อค้าแต่ฉันคงไม่มีเงินซื้อหรอกจ้ะมันคงแพงมากๆเลยสำหรับคุณผู้หญิงผมยินดีลดราคาเป็นพิเศษครับเขากล่าวพร้อมกับเสนอราคาที่ไม่สูงมากนักหญิงสาวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจซื้อผ้าไหมผืนนั้นนายทวนรู้สึกดีใจไม่ใช่เพียงเพราะขายผ้าได้แต่เขายังได้รู้จักหญิงงามคนนี้อีกด้วยซึ่งถือว่าได้กำไร2 ต่อผมชื่อทวนนะครับยินดีที่ได้รู้จักฉันชื่อแก้วจ้ะขอบคุณมากนะจ๊ะนายทวนหญิงสาวตอบพร้อมกับรอยยิ้มหวานนายทวนมองตามแก้วที่เดินจากไปใจหนึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกผิดเล็กน้อยเมื่อนึกถึงภรรยาอีก6 คนที่รออยู่ในเมืองอื่นๆเขาสะบัดความคิดนั้นทิ้งไปแล้วก็กลับไปสนใจกับการขายของต่อนายทวนรู้ดีว่าเขาต้องรีบทำธุรกิจของเขาให้เสร็จสิ้นเพราะอีกไม่กี่วันเขาต้องเดินทางไปยังเมืองถัดไปที่ซึ่งมีอีกครอบครัวหนึ่งรออยู่ขณะที่พระอาทิตย์ค่อยๆคล้อยต่ำลงนายทวนนั่งลงพักที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ริมทางเขาหยิบสมุดบันทึกเล็กๆออกมาและจดบันทึกรายละเอียดการเดินทางและการขายของในวันนี้รวมถึงชื่อของแก้วหญิงสาวที่เขาเพิ่งรู้จักก่อนจะปิดสมุดลงและถอนหายใจเบาๆฮ่าชีวิตนี้ช่างวุ่นวายเสียจริงแต่ก็น่าตื่นเต้นดีเหมือนกันนะเขาพึมพำกับตัวเอง
ก่อนจะลุกขึ้นยืนและสะพายย่ามแล้วก็เดินต่อไปบนเส้นทางที่ทอดยาวโดยไม่รู้อนาคตข้างหน้าจะนำพาเขาไปพบกับอะไรบ้างแต่นายทวนก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้วยรอยยิ้มที่เป็นเอกลักษณ์และไหวพริบอันเฉียบแหลมของเขาค่ำคืนที่ยาวนานแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างบานเล็กของเกวียนที่แล่นมาช้าๆบนถนนลูกรังภายในเกวียนนายทวนนั่งขมวดคิ้วท่ามกลางสมุดบัญชีและจดหมายมากมายเขากำลังพยายามจัดระเบียบชีวิตอันซับซ้อนของตนเองนายทวนถอนหายใจยาวก่อนจะหยิบรูปถ่ายเก่าๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อในภาพเป็นใบหน้าของหญิงสาวที่ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้ง7 คนแต่ละคนมีเสน่ห์และเรื่องราวที่แตกต่างกันไปกลอยนายทวนเอ่ยชื่อภรรยาคนแรกเบาๆพลางรูปภาพนั้นอย่างทนุถนอมคงคิดถึงผมแย่แล้วสินะเขานึกย้อนไปในวันที่ได้พบกับกลอยที่ตลาดเช้าในเมืองเหนือความอ่อนโยนและรอยยิ้มของเธอยังคงติดตาติดใจเสมอและเป็นภรรยาที่เชื่อใจเขาอย่างสนิทใจไม่เคยถามถึงการเดินทางอันยาวนานของเขาเลยสักครั้งเดียวนายทวนเลื่อนสายตาไปยังภาพของดาวภรรยาคนที่2จากเมืองอีสานดวงตาคมของเธอดูมีแววฉลาดและช่างสังเกตนึกถึงคำถามมากมายที่ดาวมักจะถามเขาเกี่ยวกับการเดินทางเสียงล้อเกวียนกระทบหินทำให้รูปภาพในมือของนายทวนสั่นไหวเขามองไปที่ใบหน้าของพลอยภรรยาคนที่3จากเมืองกลางผู้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จถ้าไม่มีพลอยธุรกิจของผมก็คงไม่เติบโตขนาดนี้นายทวนยิ้มน้อยๆนึกถึงคำแนะนำดีๆที่พลอยมักจะให้เขาเสมอสายตาของนายทวนเลื่อนไปยังภาพของเพชรภรรยาคนที่4จากเมืองตะวันออกใบหน้าสดใสและรอยยิ้มกว้างของเธอทำให้นายทวนอดยิ้มตามไม่ได้เพชรคงอยากจะตามหาผมอีกแล้วสินะ นายทวนหัวเราะเบาๆนึกถึงความกระตือรือร้นของเพชรที่มักจะขอติดตามเขาในการเดินทางเสมอภาพถัดไปเป็นภาพของทัพทิมภรรยาคนที่5จากเมืองตะวันตกดวงตาของเธอดูอ่อนโยนและมีแววครุ่นคิดตลอดเวลาจดหมายฉบับสุดท้ายของทัพทิมผมยังไม่ได้ตอบกลับเลยนายทวนรู้สึกผิดเล็กน้อยนึกถึงจดหมายที่เต็มไปด้วยความรักและความคิดถึงจากทัพทิมนายทวนมองภาพของมุกภรรยาคนที่6จากเมืองใต้ผู้มีฝีมือในการทำอาหารและดูแลบ้านคิดถึงอาหารฝีมือของมุกจังเลยเขาลูบท้องตัวเองนึกถึงรสชาติอาหารใต้แสนอร่อยที่มุกมักจะทำให้เขากินทุกครั้งที่กลับบ้านและภาพสุดท้ายเป็นภาพของนินภรรยาคนที่7จากเมืองริมทะเลใบหน้าของเธอดูมีเสน่ห์และมีแววของศิลปินเพลงของนินไพเราะเสมอเลยนะนายทวนหลับตาลงนึกถึงเสียงเพลงอันไพเราะที่นินแต่งให้เขาฟังทุกครั้งที่กลับไปนายทวนเก็บรูปภาพกลับเข้ากระเป๋าอย่างระมัดระวังเขานั่งครุ่นคิดนึกถึงวันอันวุ่นวายของตนเองเสียงเกวียนที่หยุดดึงให้นายทวนออกจากภวังค์ความคิดเขามองออกไปนอกหน้าต่างและเห็นว่าถึงเมืองถัดไปแล้วนายทวนก้าวลงจากเกวียนพร้อมกับรอยยิ้มที่คุ้นเคยแต่ลึกๆในใจเขารู้ดีว่าวันหนึ่งเขาต้องเผชิญกับความจริงทั้งหมดและเมื่อถึงวันนั้นชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปณกระท่อมไม้หลังเล็กกลางทุ่งนาดาวนั่งซักผ้าอยู่หน้าบ้าน
สายตาทอดมองไกลออกไปอย่างเส้นขอบฟ้าความคิดถึงสามีที่จากไปนานหลายเดือนเริ่มก่อตัวขึ้นเสียงเกือกม้าที่ดังแว่วมาแต่ไกลทำให้หัวใจของเธอเต้นรัวนายทวนกลับมาพร้อมกับรอยยิ้มและของฝากมากมายคืนนั้นหลังรับประทานอาหารเย็นทั้งคู่ก็นั่งพูดคุยกันที่ระเบียงบ้านนายทวนเล่าเรื่องการเดินทางและการค้าขายแต่ดาวสังเกตเห็นความไม่ชัดเจนในคำพูดของสามีพี่ทวนพี่ซ่อนอะไรดาวอยู่หรือเปล่าจ๊ะไม่มีอะไรหรอกจ้ะข้าเล่าทุกอย่างให้เองฟังหมดแล้วนะดาวเริ่มสงสัยเธอตัดสินใจที่จะติดตามนายทวนในการเดินทางครั้งต่อไปแม้นายทวนจะพยายามคัดค้านแต่ในที่สุดก็ต้องยอมแพ้ต่อความมุ่งมั่นของภรรยา2 สัปดาห์ต่อมาทั้งคู่ก็ออกเดินทางสู่เมืองถัดไประหว่างทางดาวรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นโลกกว้างแต่นายทวนกลับดูกังวลตลอดเวลาเมื่อถึงเมืองปลายทางนายทวนพาดาวไปพักที่โรงเตี้ยมแห่งหนึ่งก่อนที่เขาจะขอแยกตัวไปด้วยข้ออ้างว่าต้องไปติดต่อธุระด้วยความสงสัยที่สุมอยู่ในอกดาวตัดสินใจแอบตามสามีไปเธอย่องตามนายทวนไปตามถนนที่คดเคี้ยวจนกระทั่งเห็นเขาเดินเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งภาพที่เห็นทำให้ดาวแทบช็อกเมื่อนายทวนถูกต้อนรับด้วยอ้อมกอดของหญิงสาวที่เรียกเขาว่าผัวโลกทั้งใบของดาวพังทลายลงในชั่วพริบตาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเธอยืนนิ่งด้วยความช็อกความเจ็บปวดและความโกรธแค้นผสมปนเปในใจเมื่อนายทวนออกมาจากบ้านหลังนั้นก็เห็นดาวยืนรออยู่สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นตกใจและหวาดกลัวขึ้นมาทันทีพี่มีกี่คนจ๊ะดาวถามด้วยเสียงเคร่งเครียดน้ำตาไหลพรางพรูนายทวนก้มหน้าไม่กล้าสบตาภรรยาเขาตอบเสียงแผ่วเบาว่า7จ้ะคำตอบนั้นทำให้ดาวรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าอย่างแรงเธอหันหลังเดินจากไปทิ้งให้นายทวนได้แต่นั่งร้องไห้อยู่กับพื้นมองดูภรรยาเดินจากไปด้วยความสิ้นหวังขณะที่ดาวเดินกลับไปยังโรงเตี้ยมเธอตัดสินใจว่าจะติดต่อภรรยาคนอื่นๆของนายทวนทั้งหมดเพื่อเปิดเผยความจริงและวางแผนเผชิญหน้ากับนายทวนพร้อมกันท้องฟ้ายามค่ำคืนมืดมิดราวกับสะท้อนความมืดในใจของดาวแต่เธอรู้ว่าเช้าวันใหม่กำลังจะมาถึงและมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้องเช้าวันต่อมานายทวนนั่งอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าที่อิดโรยดวงตาบวมช้ำจากการร้องไห้ตลอดทั้งคืนเขารู้ดีว่าชีวิตที่เขาพยายามสร้างมาตลอดหลายปีกำลังจะพังทลายลงความรู้สึกผิดและความกลัวกัดกินใจของเขาในขณะเดียวกันดาวก็นั่งอยู่ในห้องพักอีกห้องหนึ่งมือถือจดหมายหลายฉบับที่เธอเพิ่งเขียนเสร็จแต่ละฉบับถูกส่งถึงภรรยาคนอื่นๆของนายทวนที่เธอได้ไปสืบหาที่อยู่มาเพื่อที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมดและเชิญชวนให้พวกเธอมาพบกันพร้อมหน้าพร้อมตาวันเวลาผ่านไปนายทวนก็พยายามติดต่อดาวแต่เธอปฏิเสธที่จะพบหน้าเขาจึงต้องกลับบ้านด้วยความรู้สึกสิ้นหวังเมื่อกลับถึงบ้านนายทวนก็พบว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปภรรยาคนอื่นๆต่างรู้ความจริงแล้วบ้างก็โกรธแค้นบ้างก็เสียใจบ้างก็เฉยชาพี่ทวนเราต้องคุยกันนะภรรยาคนหนึ่งเอ่ยขึ้นนายทวนเดินไปพบภรรยาทั้ง7ที่นั่งรออยู่ในสวนหลังบ้านบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกพิพากษานายทวนได้พูดขอโทษด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปพลอยภรรยาคนที่3พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า
การขอโทษมันไม่พอหรอกพี่ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พี่ทำด้วยพี่จะทำทุกอย่างบอกพี่มาเถอะว่าต้องทำอย่างไงบ้างและในช่วงเวลาต่อมานายทวนก็พยายามชดใช้ความผิดของตนเองอย่างสุดความสามารถเขาแบ่งทรัพย์สินให้ภรรยาทุกคนเท่าเทียมกันช่วยเหลือครอบครัวของพวกเธอและพยายามเป็นพ่อที่ดีให้กับลูกๆทุกคนแม้จะยากลำบากแต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อเขาเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์และรับผิดชอบมากขึ้นบางครั้งเขาก็รู้สึกท้อแต่ก็พยายามทำต่อไปด้วยความหวังว่าสักวันจะได้รับการให้อภัยวันหนึ่งขณะที่นายทวนกำลังซ่อมรั้วบ้านให้กับมุกภรรยาคนที่6เขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยพี่ทวนเสียงของดาวเอ่ยขึ้นนายทวนหันกลับไปมองด้วยความประหลาดใจนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ดาวยอมพูดกับเขาดาวเอ็งกลับมาแล้วเหรอดาวพยักหน้าและบอกว่าเธอเห็นสิ่งที่นายทวนทำมาตลอดและมันไม่ง่ายที่จะให้อภัยแต่เธอก็คิดว่าจะลองคุยกันดูอีกสักครั้งนายทวนรู้สึกมีความหวังผุดขึ้นมาในใจแม้จะรู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลแต่อย่างน้อยก็เป็นก้าวแรกของการคืนดีเขาวางค้อนลงและเดินเข้าไปหาดาวพร้อมที่จะเริ่มต้นบทสนทนาที่อาจจะนำไปสู่การให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ฤดูกาลผ่านไปณลานกว้างของบ้านหลังใหญ่นายทวนนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าๆเส้นผมสีเงินและริ้วรอยบนใบหน้าของเขาถึงวัยที่ล่วงเลยไปมากรอบๆตัวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยของเด็กๆหลายคนคุณตาเล่าเรื่องสมัยก่อนให้ฟังอีกทีสิจ๊ะหลานสาวตัวน้อยเอ่ยขึ้นดวงตาเป็นประกายด้วยความอยากรู้นายทวนยิ้มอย่างอ่อนโยนมองไปรอบๆเห็นภรรยาทั้ง7ของเขานั่งอยู่ไม่ไกลแต่ละคนดูมีอายุมากขึ้นเช่นกันแต่ยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้าได้สิหลานนี่เป็นเรื่องราวของตาเองเรื่องของความผิดพลาดและการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่นายทวนเริ่มเล่าเรื่องราวของตนเองโดยไม่ปิดบังความผิดพลาดในอดีตเขาเล่าถึงวันที่ความจริงถูกเปิดเผยความเจ็บปวดที่เขาสร้างให้กับคนที่เขารักและการต่อสู้เพื่อการได้รับการให้อภัยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้รับการให้อภัยตาต้องพยายามอย่างหนักแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการเป็นคนซื่อสัตย์และรับผิดชอบดาวซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆเอื้อมมือมาจับนายทวนเอาไว้และก็บอกว่าเราจะผ่านมันไปได้ใช่เราผ่านมันมาได้ด้วยความรักความเข้าใจการให้อภัยยายทั้ง7 คนของหนูเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งและใจกว้างมากเด็กๆมองไปที่คุณยายทั้ง7 คนด้วยความชื่นชมแต่ละคนมีเอกลักษณ์และมีเสน่ห์เฉพาะตัวแม้จะผ่านเรื่องราวอันเจ็บปวดมาแต่พวกเธอก็เลือกที่จะให้อภัยและสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกันสิ่งที่ตาอยากให้หนูจำเอาไว้ก็คือความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบสำคัญที่สุดนะอย่าทำผิดพลาดเหมือนตาล่ะแต่ทำแล้วก็ต้องยอมรับและพยายามแก้ไขเด็กๆพยักหน้ารับบางคนเริ่มซักถามด้วยความสงสัยนายทวนและภรรยาทั้ง7ก็ตอบคำถามด้วยความอดทนและเต็มใจด้วยความรักและเมตตาขณะที่พระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำนายทวนก็มองไปรอบๆด้วยความอิ่มเอมใจเขาเห็นครอบครัวใหญ่ที่เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัยแม้จะเริ่มต้นจากความผิดพลาดแต่ด้วยความพยายามและความจริงใจ
ทุกคนก็สามารถก้าวข้ามมันไปได้ นายทวนหลับตาลงช้าๆรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เขารู้สึกถึงมือของภรรยาทั้ง7ที่วางอยู่บนบ่าของเขา เป็นสัมผัสแห่งการให้อภัยและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และนี่คือบทสรุปของชีวิตนายทวน พ่อค้าผู้มีภรรยาทั้ง7เมือง ชีวิตที่เริ่มต้นด้วยความผิดพลาด แต่จบด้วยความรักและการให้อภัย และครอบครัวที่อบอุ่น เป็นบทเรียนชีวิตที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันไป องค์วิเศษ ณ ชนบทอันห่างไกล มีบ้านอยู่หลังหนึ่งตั้งอยู่ริมลำธารเสียงน้ำไหลเอื่อยๆคลอเคล้ากับเสียงนกร้องยามเช้า สร้างบรรยากาศอันแสนสงบ ที่นี่เป็นบ้านของยายมาลัย หญิงชราวัย70 ปี ผู้เป็นช่างปั้นโอ่งที่มีฝีมือที่สุดในละแวกนี้ ยายมาลัยเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการปั้นโอ่งน้ำ ฝีมือของเธอไม่เป็นสองรองใคร โอ่งทุกใบที่ผ่านมือของยายล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งรูปทรงที่สวยงาม ลวดลายที่ปราณีต และความทนทานที่เป็นที่เลื่องลือ ชาวบ้านต่างพากันมาอุดหนุนโอ่งของยายมาลัยเพื่อใช้เก็บน้ำดื่มน้ำใช้ในครัวเรือน ในทุกๆเช้ายายมาลัยจะตื่นแต่เช้าตรู่ เธอจะเดินไปยังโรงปั้นโอ่งเล็กๆที่อยู่ข้างบ้าน เสียงไก่ขันและเสียงนกร้องเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกตามธรรมชาติที่คอยเตือนให้เธอเริ่มต้นวันใหม่ ยายมาลัยจะนั่งลงที่เก้าอี้ไม้เก่าๆหน้าแป้นหมุน มือที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการทำงานหนักมาตลอดชีวิต ค่อยๆแต่งดินให้เป็นรูปร่าง ด้วยความชำนาญและใจรัก แต่แม้ยายมาลัยจะมีฝีมือเป็นที่ยอมรับ ชีวิตของเธอก็ไม่ได้ราบรื่นนัก ลูกหลานกลับมองว่าอาชีพนี้เป็นสิ่งที่ล้าสมัย ไม่เหมาะกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป พวกเขามักจะพูดว่าทำไมยายไม่เลิกทำงานหนักแบบนี้เสียที ใครๆเขาก็ใช้ถังพลาสติกกันหมดแล้วโอ่งดินพวกนี้โบราณเกินไป ไม่มีใครอยากได้หรอกคำพูดเหล่านี้ทำให้ยายมาลัยรู้สึกเจ็บปวดใจ แต่เธอก็ไม่เคยแสดงออก ได้แต่เพียงยิ้มแล้วตอบกลับไปว่ายายชอบทำแบบนี้ มันทำให้ยายมีความสุข แม้ในใจจะเศร้า แต่ยายก็ยังคงทำงานต่อไปด้วยความรัก และศรัทธาในงานฝีมือของตน ชีวิตในหมู่บ้านชนบทนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ยายมาลัยต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปตักน้ำจากลำธารก่อนจะเริ่มปั้นโอ่ง บางวันเธอต้องเดินไกลเพื่อไปหาดินที่เหมาะ ล้วนใช้แรงกายและแรงใจอย่างมาก แต่ยายก็ไม่เคยบ่นหรือย่อท้อ แม้จะมีความยากลำบาก แต่แกก็ยังคงรักษาจิตวิญญาณของช่างฝีมือเอาไว้ เธอสอนให้ลูกหลานเห็นคุณค่าของความอดทนและความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเอง แต่ดูเหมือนว่าคำสอนของยายจะไม่ค่อยเข้าหูพวกเขานัก ทุกคืนก่อนนอน ยายมาลัยจะนั่งมองโอ่งใบโปรดของเธอที่วางอยู่มุมห้อง มันเป็นโอ่งใบแรกที่เธอปั้นด้วยตัวเอง เมื่อครั้งยังสาว ลายบนโอ่งนั้นบ่งบอกถึงความทรงจำและประสบการณ์มากมายที่ผ่านมา ยายอธิษฐานในใจว่าสักวัน ลูกหลานจะเข้าใจและเห็นคุณค่าของสิ่งที่เธอทำ แม้จะเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักทั้งวัน แต่ยายมาลัยก็ยังคงมีรอยยิ้มบนใบหน้า เธอรู้สึกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอีกวันที่ท้าทาย แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความมุ่งมั่น และความรักในงานฝีมือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยายมาลัยก็ยังคงปั้นโอ่งต่อไป เช้าวันต่อมาเสียงนกกาก็ร้องดังแว่วมาแต่ไกล ยายลุกขึ้นจากเตียงด้วยความรู้สึกสดชื่นเช่นเคย แม้ร่างกายจะเริ่มรู้สึกอ่อนล้าไปตามวัย แต่จิตใจของเธอก็ยังคงเข้มแข็งและมุ่งมั่น ขณะที่ยายมาลัยกำลังจะเริ่มปั้นโอ่งประจำวัน เสียงเอะอะก็ดังลั่นมาจากหน้าบ้าน เธอเดินออกไปดูด้วยความสงสัย และพบว่ามีรถม้าคันใหญ่จอดอยู่
ชายร่างสูงในชุดพ่อค้ากำลังมองหาใครสักคนชายผู้นั้นแนะนำตัวว่าเขาชื่อสมชายและเป็นพ่อค้าจากเมืองหลวงเขาได้ยินกิตติศัพท์ของยายมาลัยว่าเป็นช่างปั้นโอ่งที่มีฝีมือที่สุดในแถบนี้นายสมชายเล่าว่าเขาต้องการสั่งโอ่งจำนวนมากเพื่อนำไปขายในเมืองยายมาลัยรู้สึกตื่นเต้นกับคำพูดของเขานี่อาจเป็นโอกาสที่ทำให้งานฝีมือของตนเป็นที่รู้จักในวงกว้างเมื่อถามถึงจำนวนที่ต้องการเขาก็ตอบว่าเขาต้องการจำนวน100 ใบและต้องการภายใน1 เดือนยายมาลัยถึงกับอึ้ง100 ใบใน1 เดือนนั่นเป็นจำนวนมากกว่าที่เธอเคยทำในรอบ1 ปีเสียอีกแต่โอกาสแบบนี้อาจไม่มีอีกแล้วยายจึงตอบตกลงด้วยความลังเลและบอกว่าจะพยายามทำให้ทันตามกำหนดนายสมชายดีใจมากกับคำตอบของยายเขาสัญญาว่าจะจ่ายเงินให้เป็น2 เท่าของราคาปกติและจะกลับมารับโอ่งในอีก1 เดือนข้างหน้าหลังจากเขาจากไปยายมาลายก็นั่งลงบนเก้าอี้หน้าบ้านใจหนึ่งก็ดีใจกับโอกาสครั้งใหญ่แต่อีกใจก็กังวลว่าจะทำงานไม่ทันเธอคิดว่าถ้ามีคนช่วยทำสักคนก็คงจะดีแกจึงตัดสินใจเดินไปหาลูกชายและลูกสะใภ้ที่บ้านอยู่ข้างๆเมื่อเล่าเรื่องให้พวกเขาฟังปฏิกิริยาที่ได้รับกลับมาทำให้ยายผิดหวังลูกชายบ่นว่าทำไมรับงานมากมายขนาดนั้นและบอกว่าเขาต้องไปทำงานในเมืองและไม่มีเวลามาช่วยส่วนลูกสะใภ้ก็อ้างว่ามีงานบ้านต้องทำไม่สามารถช่วยปั้นโอ่งได้ยายมาลัยพยายามอธิบายถึงโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มแต่ลูกชายกลับแนะนำให้ยายพักผ่อนและเลิกทำงานหนักโดยบอกว่าจะส่งเงินให้แทนด้วยความเสียใจยายมาลายกลับมาที่บ้านของตนนั่งลงที่แป้นหมุนมองดูดินก้อนใหญ่ตรงหน้าถอนหายใจยาวๆรู้ดีว่างานที่รออยู่ข้างหน้านั้นหนักหนาสาหัสแค่ไหนแต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้เราต้องทำให้ได้ยายพูดกับตัวเองพลางเริ่มปั้นโอ่งใบแรกด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยแสงแดดค่อยๆคล้อยตามลงเงาทอดยาวบนผืนดินยายมาลัยยังคงนั่งปั้นโอ่งอย่างขมักเขม้นแม้จะเหนื่อยล้าแต่เธอก็ไม่ยอมหยุดพักเพราะรู้ดีว่าเวลาไม่เคยคอยใครและงานที่ต้องทำนั้นยังมีอีกเป็นจำนวนมากคืนนั้นก่อนเข้านอนยายมาลัยก็นั่งมองโอ่ง3 ใบที่เพิ่งปั้นเสร็จเธอยิ้มน้อยๆด้วยความภาคภูมิใจแม้จะรู้ว่ายังอีกไกลกว่าจะถึงเป้าหมายแต่อย่างน้อยวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นที่ดีเช้าวันรุ่งขึ้นร่างกายที่ชราภาพของยายก็รู้สึกเมื่อยล้าจากการทำงานอย่างหนักเมื่อวานแต่จิตใจของเธอก็ยังคงเข้มแข็งและมุ่งมั่นเช่นเคยยายลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆพร้อมกับความตั้งใจที่จะเริ่มต้นงานปั้นโอ่งอีกครั้งยายมาลัยเริ่มต้นวันด้วยการเดินไปยังลำธารใกล้บ้านเพื่อตักน้ำเธอต้องเดินทางไปหลายรอบเพื่อแบกถังน้ำหนักๆกลับมายังบ้านเพื่อให้มีน้ำเพียงพอสำหรับปั้นโอ่งขณะที่ยายกำลังทำงานเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปมาก็ดังแว่วมาเป็นระยะบางก็พูดว่ายายแก่เกินไปที่จะทำงานหนักแบบนี้บางก็บอกว่าโอ่งดินเป็นของโบราณไม่มีใครต้องการอีกแล้วแต่ยายมาลัยก็ไม่ได้สนใจเธอเพียงแต่ยิ้มน้อยๆแล้วก็กลับมาทำงานต่ออย่างตั้งใจวันแล้ววันเล่ายายทำงานอย่างหนักโดยไม่มีวันหยุดเธอตื่นแต่เช้าทำงานจนดึกดื่นบางคืนแทบจะหลับคาแป้นหมุนแต่ด้วยความมุ่งมั่นและอดทนเธอก็สามารถปั้นโอ่งได้วันละหลายๆใบค่ำคืนหนึ่งท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงดาวเสียงลมพัดกิ่งไม้ดังกรอบแกรบยายมาลายยังคงนั่งทำงานอยู่ในโรงปั้นโอ่งเล็กๆของเธอแสงตะเกียงน้ำมันเพียงดวงเดียวส่องสว่างริบหรี่เงาของยายมาลัยทอดยาวบนผนัง
สะท้อนภาพของหญิงชราที่กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นยายมาลายรู้สึกเหนื่อยล้าเต็มทีแต่เธอไม่ยอมหยุดพักโดยรู้ว่าเวลาเหลือน้อยเต็มทีกำหนดส่งงานใกล้เข้ามาทุกทีแต่โอ่งที่ทำเสร็จยังอยู่อีกมากยังไกลเป้าหมายมากเลยทีเดียวยายถอนหายใจยาวมือที่เต็มไปด้วยร่องรอยเหี่ยวย่นกำลังปั้นแต่งดินให้เป็นรูปทรงขณะที่กำลังทำงานยายมาลายนึกขึ้นได้ว่ายังมีโอ่งเก่าอีกใบหนึ่งที่เก็บไว้ในห้องเก็บของมันเป็นโอ่งใบแรกที่เธอปั้นด้วยตัวเองยายคิดว่าอาจจะนำมาใช้เป็นแบบในการปั้นโอ่งใบใหม่ยายลุกขึ้นอย่างยากลำบากร่างกายปวดเมื่อยประท้วงทุกย่างก้าวแต่เธอก็ฝืนเดินไปยังห้องดังกล่าวเปิดประตูที่มีเสียงดังเอียดอาร์ตแล้วค่อยๆก้าวเข้าไปในห้องมืดในมุมห้องโอ่งใบเก่าวางอยู่ใต้ผ้าคลุมที่เต็มไปด้วยฝุ่นยายมาลัยค่อยๆยกผ้าคลุมออกเผยให้เห็นโอ่งใบหนึ่งที่มีลวดลายวิจิตรงดงามแม้จะผ่านการเวลามาเนิ่นนานแต่โอ่งใบนี้ก็ยังคงความสวยงามไม่เสื่อมคลายยายยิ้มน้อยๆด้วยความภาคภูมิใจนึกถึงวันวานที่เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจปั้นโอ่งใบนี้ขึ้นมาเธอค่อยๆยกมันขึ้นแต่ด้วยน้ำหนักที่มากเกินกำลังของหญิงชราในวัยนี้ทำให้มือของยายพลาดและโอ่งใบนั้นก็หล่นกระแทกพื้นทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมีแสงสีทองวาบขึ้นจากภายในโอ่งสว่างจ้าจนยายต้องหลับตาปีเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งเธอก็ต้องตกใจกับภาพตรงหน้าของเธอคือปรากฏร่างหญิงชราอีกคนหนึ่งแต่ร่างนั้นดูโปร่งแสงราวกับภาพลวงตาหญิงชราคนนั้นยิ้มให้ยายมาลายอย่างอ่อนโยนก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนเป็นเสียงกระซิบของสายลมอย่ากลัวไปเลยยายมาลายฉันคือวิญญาณแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นฉันได้เฝ้ามองการทำงานของเธอมาตลอดและรู้สึกประทับใจในความมุ่งมั่นและความรักในงานฝีมือของเธอยายมาลายยังคงตกตะลึงพูดไม่ออกได้แต่จ้องมองร่างโปร่งแสงตรงหน้าด้วยความพิศวงวิญญาณนั้นก็ยกมือขึ้นมีแสงสีทองพุ่งออกจากปลายนิ้วไปยังองค์ทุกใบที่ยายมาลายปั้นทางที่เสร็จแล้วและยังไม่เสร็จนับจากนี้องค์ทุกใบที่เจ้าปั้นจะมีพลังวิเศษมันจะช่วยให้ผู้ใช้มีความสุขภาพดีและโชคดีด้วยวิญญาณนั้นกล่าวก่อนจะค่อยๆจางหายไปพร้อมกับแสงสีทองทิ้งไว้เพียงความเงียบและกลิ่นหอมประหลาดที่ลอยตลบอบอวนอยู่ในอากาศยายมาลัยยืนนิ่งอยู่ครู่ใหญ่พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเธอรู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกอบอุ่นใจราวกับว่ามีพลังบางอย่างหล่อเลี้ยงจิตใจของเธอยายค่อยๆเดินกลับไปที่แป้นหมุนมองโอ่งที่กำลังปั้นค้างไว้เธอรู้สึกถึงพลังใหม่ที่เกิดขึ้นในตัวความเหนื่อยล้าที่เคยมีเหมือนจะหายไปเป็นปลิดทิ้งยายมาลัยยิ้มกว้างแล้วเริ่มลงมือปั้นโอ่งด้วยความกระตือรือร้นและความหวังใหม่ในคืนนั้นยายมาลัยทำงานต่อโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยโดยมีความเชื่อมั่นว่าองค์ทุกใบที่เธอปั้นจะนำความสุขและโชคดีมาสู่ผู้ใช้และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของยายมาลัยและทุกคนในหมู่บ้านเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นส่องแสงอุ่นๆมายังบ้านหลังเล็กๆแห่งนี้ยายมาลัยตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่นและแปลกประหลาดราวกับว่าร่างกายของเธอกลับเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งเธอลุกจากเตียงอย่างคล่องแคล่วและรีบไปยังโรงปั้นโอ่งของเธอปรากฏว่าจำนวนโอ่งก็เพิ่มขึ้นครบ100 ใบตามที่ยายมาลัยรับปากไว้กับลูกค้ายายตกตะลึงมากนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือว่าวิญญาณเมื่อคืนจะช่วยปั้นโอ่งให้กับเธอและโอ่งทุกใบยังดูเปล่งประกายแวววาวราวกับมีชีวิต
แต่ละใบมีลวดลายที่งดงามเกินบรรยาย ยายลูบโอ่งแต่ละใบด้วยความทึ่งรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ส่งผ่านโอ่งสู่ตัวเธอ เมื่อถึงเวลาที่ลูกค้าต้องมารับโอ่งยายก็ได้รับเงินจำนวนมากมายด้วยความตื่นเต้นยายมาลัยรีบออกไปตักน้ำจากบ่อเพื่อทดลองใช้โอ่งใบใหม่ที่เธอปั้นเมื่อเทน้ำลงไปเธอก็สังเกตว่าน้ำในโอ่งใสสะอาดกว่าปกติและเมื่อดื่มเข้าไปก็รู้สึกสดชื่นราวกับได้ดื่มน้ำทิพย์เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวต่างพากันมาซื้อโอ่งจากยายบ้างก็มาขอช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยหรือขอพรให้โชคดียายมาลัยยินดีช่วยเหลือทุกคนด้วยความเมตตามีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่าลุงสมหมายที่เคยป่วยเป็นโรคปวดหลังเรื้อรังหลังจากใช้น้ำจากโอ่งของยายเพียง3 วันเท่านั้นอาการปวดก็หายเป็นปลิดทิ้งลุงสมหมายดีใจมากจนถึงกับมากราบไหว้ขอบคุณยายมาลัยถึงบ้านส่วนป้าสมศรีแม่ค้าขายผักในตลาดหลังจากนำโอ่งของยายมาลัยมาตั้งไว้ที่แผงก็ปรากฏว่าผักของแกขายดิบขายดีอย่างน่าอัศจรรย์ใจและลูกค้าก็เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัวเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนชื่อเสียงของโอ่งวิเศษของยายมาลัยโด่งดังไปถึงหมู่บ้านข้างเคียงมีผู้คนจากทั่วสารทิศมาขอซื้อโอ่งของแกท่ามกลางความวุ่นวายลูกหลานของยายมาลัยก็ได้ยินข่าวแล้วก็กลับมาเยี่ยมพวกเขาประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งกับยายและหมู่บ้านลูกชายของยายรู้สึกละอายใจที่เคยดูถูกงานของแม่เขาคุกเข่าลงกราบแม่พร้อมกับขอโทษนางมาลัยยิ้มให้กับลูกชายอย่างให้อภัยและโอบกอดเขาไว้ลูกสาวของยายก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่คลอน้ำตาแม่คะหนูขอโทษที่เคยคิดว่างานปั้นโอ่งเป็นงานที่ไร้ค่าหนูอยากเรียนรู้วิชาจากแม่จะได้สืบทอดภูมิปัญญานี้ต่อไปจ้ะยายมาลัยรู้สึกปลื้มปิติเป็นที่สุดเธอตอบรับด้วยความยินดีและเริ่มสอนลูกหลานถึงวิธีปั้นโอ่งตั้งแต่การเลือกดินการนวดดินไปจนถึงขึ้นรูปและตกแต่งลวดลายและที่สำคัญที่สุดคือยายสอนให้พวกเขาทำงานด้วยใจรักและระลึกถึงคุณค่าของภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาวันเวลาผ่านไปครอบครัวของยายมาลัยเป็นจุดศูนย์กลางของการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นพวกเขาไม่เพียงแต่ปั้นโอ่งแต่ยังสอนให้ผู้สนใจได้เรียนรู้ศิลปะการปั้นด้วยหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นผู้คนมีความสุขและสุขภาพดีไร่นาอุดมสมบูรณ์ผลผลิตงอกงามความยากจนที่เคยมีก็ค่อยๆหมดไปยายมาลัยมองดูการเปลี่ยนแปลงด้วยความปลื้มปิติเธอภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนรักษาและสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นทุกเย็นยายมาลัยจะนั่งอยู่หน้าบ้านมองดูพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าเธอรู้ว่าแม้วันนี้เธอจะจากไปแต่ภูมิปัญญาและความรักในงานฝีมือยังคงอยู่และสืบทอดต่อไปผ่านลูกหลานของเธอนั่นเองและนั่นคือมรดกอันล้ำค่าที่สุดที่เธอจะทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ฤดูกาลผ่านไปหมู่บ้านของยายมาลัยก็กลายเป็นดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ผู้คนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีน้ำใจต่อกันชื่อเสียงขององค์วิเศษแพร่กระจายไปทั่วมีผู้คนจากแดนไกลเดินทางมาซื้อโอ่งเป็นจำนวนมากวันหนึ่งมีคณะเดินทางแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านนำโดยชายชราท่าทางสง่างามเขาแนะนำตัวว่าเป็นองครักษ์ของเจ้าเมืองแห่งแคว้นใกล้เคียงซึ่งได้ยินกิตติศัพท์ขององค์วิเศษและต้องการจะนำไปถวายเจ้าเมืององครักษ์เสนอเงินทองจำนวนมหาศาลเพื่อแลกกับองค์วิเศษและความรักในการปั้นชาวบ้านหลายคนตื่นเต้นกับข้อเสนอนี้พวกเขามองว่านี่เป็นโอกาสที่จะทำให้หมู่บ้านร่ำรวยขึ้นไปอีกแต่ยายมาลายกลับสายหน้าเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่นว่าขอบคุณสำหรับข้อเสนอแต่องค์วิเศษนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับขายและความลับในการปั้น
ก็ไม่ใช่สิ่งที่จะซื้อขายกันได้ แต่ด้วยเงินจำนวนนี้พวกท่านจะสามารถสร้างชีวิตอย่างสุขสบายได้เลยนะ ชีวิตที่สุขสบายไม่ได้วัดกันที่เงินทองหรอกจ้ะแต่วัดกันที่ความสุขในใจ ความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำและการได้ช่วยเหลือผู้อื่นต่างหากลูกหลานของยายมาลัยและชาวบ้านคนอื่นๆได้ยินคำพูดของยายก็พากันครุ่นคิดพวกเขาเริ่มตระหนักว่าความสำเร็จของหมู่บ้านไม่ได้มาจากเงินทองแต่มาจากความร่วมมือร่วมใจและความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของตนชายผู้นั้นฟังคำพูดของยายชาราแล้วก็ยิ้มเขาเดินมาตรงหน้ายายมาลัยแล้วก็เปิดเผยตัวตนว่าที่แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่องครักษ์ของใครแต่เป็นเทพารักษ์ผู้พิทักษ์แผ่นดินนี้และเขามาที่นี่เพื่อทดสอบจิตใจของผู้คนและยายก็ได้ผ่านการทดสอบแล้วยายมาลัยและชาวบ้านทั้งหลายพวกเจ้าได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเจ้าเข้าใจถึงคุณค่าที่แท้จริงของภูมิปัญญาและรู้จักใช้พรสวรรค์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นขอพรให้หมู่บ้านจงเจริญและรุ่งเรืองตลอดไปว่าแล้วเทพารักษ์ก็หายวับไปพร้อมกับแสงสว่างจ้าทิ้งไว้เพียงความมหัศจรรย์ใจของชาวบ้านและทุกคนนับตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านของยายมาลัยก็กลายเป็นตำนานเป็นที่รู้จักในนามหมู่บ้านโอ่งทิพย์ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาเรียนรู้การปั้นโอ่งมากมายยายมาลัยใช้ชีวิตในบ้านปลายชีวิตอย่างมีความสุขพร้อมหน้าลูกหลานและสืบทอดภูมิปัญญาการปั้นโอ่งและใช้พรสวรรค์เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นแม้ยายมาลัยจะจากไปแต่เรื่องราวของเธอและองค์วิเศษก็ยังคงสืบสานต่อกันมาเป็นตำนานที่สอนให้ผู้คนเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่นและความอดทนความเชื่อมั่นชาวบ้านในหมู่บ้านโอ่งทิพย์ยังคงปั้นโอ่งด้วยใจรักและความภาคภูมิใจตราบใดที่พวกเขายังรักษาจิตวิญญาณและคำสอนของยายมาลัยไว้พลังวิเศษก็จะยังคงอยู่ในโอ่งทุกใบที่พวกเขาปั้นตลอดไป